เสียงฝนพรำบนหลังคากลิ่นดินชื้นคลุ้งในอากาศภายในบ้านพักปลัดอำเภอวิทยานั่งนิ่งอยู่บนโซฟาข้างตัวมีรูปถ่ายครอบครัวเล็กๆและขวดเหล้าเปิดฝาทิ้งไว้วิทยาพูดพึมพำลูกพ่อขอโทษนะพ่อยังอยู่ที่เดิมยังคิดถึงหนูทุกวันเขายกเหล้าดื่มอีกคำใหญ่น้ำตาไหลก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างขมขื่นเสียงฟ้าร้องดังขึ้นเขาลุกเดินโซเซออกจากบ้านริมถนนสายเล็กในเมืองแสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียกฝนเติร์กขี่รถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารเห็นชายคนหนึ่งล้มอยู่ข้างถนนเขารีบจอดรถแล้วเข้าไปช่วยพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับวิทยาพูดช้าๆปล่อยฉันไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ยังไงครับฝนตกขนาดนี้เดี๋ยวไม่สบายเติร์กพยุงวิทยามานั่งใต้กันศาสตร์ร้านสะดวกซื้อมือของทั้งคู่เปียกฝนเติร์กหยิบผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าเช็ดให้วิทยามองเงียบๆขอบใจนะเด็กสมัยนี้ยังมีน้ำใจแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเติร์กหัวเราะเบาๆ ผมอาจจะไม่ได้ใช่คนดีขนาดนั้นหรอกครับแต่เห็นพี่เมาอยู่คนเดียวมันก็เป็นอันตรายนะครับสมัยนี้เชื่อใจใครไม่ได้และอีกอย่างมันดูเหงาผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีครับบนตรอไม้เก่าๆเหล้าแก้วสุดท้ายในคืนฝนพรำใจคนเคยมีรักกลับเหลือแค่ความทรงจำปลัดหนุ่มหล่อเข้มแต่ในใจช้ำจนแทบไม่เหลือแรงยืนคนเคยรักจากไปเหลือแค่เสียงลมหายใจของคืนเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามายืนแก้วน้ำให้แทนเหล้ารอยยิ้มอบอุ่นค่อยๆละลายความเศร้าที่เก่าในใจคำพูดเรียบง่ายอย่าท้อ วันถัดมาที่ว่าการอำเภอเล็กๆเต็มไปด้วยผู้คนเติร์กเดินมาส่งเอกสารฝึกงานเห็นวิทยาในเครื่องแบบปลัดกำลังเดินออกมาจากห้องทำงานพี่ปลัดเมื่อคืนใช่ไหมครับวิทยายิ้มอ้าวเด็กเมื่อคืนขอบใจนะที่ช่วยไว้ถ้าไม่ได้แก่คงนอนตากฝนไปทั้งคืนเติร์กไม่เป็นไรครับแค่ขออย่าเมาอีกก็พอ วิทยา โอ้โหเด็กนี่ปากกล้าไม่เบาทั้งคู่หัวเราะเบาๆตั้งแต่วันนั้นเติร์กเริ่มแวะมาเจอวิทยาที่อำเภอบ่อยขึ้นบางวันเอากาแฟมาฝากบางวันมาคุยเรื่องชีวิตเย็นวันหนึ่งวิทยาชวนเติร์กมาทานข้าวที่บ้านเติร์กช่วยทำอาหารในครัวกลิ่นกระเทียมเจียวลอยอบอวนพี่ปลัดนี่ทำกับข้าวไม่เก่งเลยนะครับอ้าวนี่จะดูถูกกันหรือไงไม่ครับผมแค่พูดตามความจริง เดี๋ยวผมทำให้ดีกว่าวิทยายิ้มเด็กนี่นะปากไวจริงๆทั้งคู่หัวเราะด้วยกันวิทยาแอบมองเติร์กตอนยืนทำอาหารแสงจากโคมไฟสะท้อนบนใบหน้าของเด็กหนุ่มเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกอุ่นในบ้านหลังนี้อยู่คนเดียวมันเงียบพอมีเสียงแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะงั้นผมจะมาอยู่เป็นเสียงให้บ่อยๆก็ได้ครับ อย่าพูดเล่นล่ะเดี๋ยวพี่จำจริงนะยิ้มถ้าพี่จำจริงผมก็ไม่หนีหรอกครับบรรยากาศอบอุ่นจนทั้งคู่เงียบลงมีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นชัดเจนในความนิ่งนั้นฝนตกหนักอีกคืนหนึ่งเติร์กมาเยี่ยมเห็นวิทยานั่งอยู่ในห้องทำงานมองรูปถ่ายลูกสาวเงียบๆคิดถึงเขาเหรอครับวิทยาพยักหน้าทุกวันบางทีอยากโทรหาแต่ก็รู้ว่ามันคงไม่ช่วยอะไรพี่ไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวก็ได้นะครับเขาเดินเข้าไปใกล้เอื้อมมือจับแขนวิทยาเบาๆวิทยาเงยหน้ามองแววตาอ่อนโยนของเติร์กสะท้อนอยู่ในแสงไฟสลัวเติร์กขอบใจนะที่ยังอยู่ตรงนี้เสมอครับพี่อาจไม่รู้แต่ผมชอบเวลาพี่มองผมแบบนี้วิทยาชะงักมองหน้าเด็กหนุ่มตรงหน้า
เติร์กหัวเราะเบาๆ พูดกลบเก้อผมหมายถึงมองแบบอบอุ่นนะครับ ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวนี้เด็กพูดจาเก่งจังนะ ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ ก่อนเงียบลงอีกครั้ง เต๋อค่อยๆ เอื้อมมือไปกุมมือวิทยาไว้แน่น ที่ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะครับ ขอบใจ แค่คำนี้จากแกก็พอแล้ว เขาดึงเต๋อเข้ามากอดแน่น กอดที่ไม่ต้องการคำพูดใดๆ แต่น้ำตาของลูกผู้ชาย มันก็ไหลออกมาปนเปกันทั้งความคิดถึง ทั้งความอบอุ่นจากคนที่อยู่ใกล้ชิด มันเป็นความสับสนที่อธิบายไม่ถูก เสียงฝนข้างนอกยังคงตก แต่ในใจของทั้งคู่กลับอบอุ่น บนตรอไม้เก่าๆเล่าแก้วสุดท้ายในคืนฝนพรำใจคนเคย รุ่งเช้า แสงแดดลอดผ่านผ้าม่าน วิทยานั่งจิบกาแฟที่ระเบียงบ้าน เติร์กเดินถือเอกสารมาหา ผมมาส่งเอกสารฝึกงานครับ จะได้อยู่ใกล้พี่ วิทยายิ้มอ่อนๆ เด็กนี่ดื้อจริงๆ ผมไม่ได้ดื้อ ผมแค่อยากอยู่ในแสงเดียวกันกับพี่ วิทยาวางแก้วกาแฟลง มองหน้าเติร์กเงียบๆ ก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาเอื้อมมือไปแตะไหล่ของเด็กหนุ่มเบาๆ แสงเดียวกันฟังแล้วดีนะ ดีสิครับ เพราะผมอยากให้พี่มีแสงในชีวิตอีกครั้ง ทั้งคู่ยืนมองพระอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้า วิทยาหันไปมองเติร์กอีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ขอบใจนะ ที่ทำให้ฉันรู้ว่า ความรักมันไม่จำกัดรูปแบบ เติร์กยิ้มบางๆ ผมก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน ทั้งที่ผมเป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่ความเห็นใจ ความสงสารมันเกิดขึ้นเร็วๆจริง เกิดเป็นความรัก หรืออาจเป็นความผูกพัน มันแค่เกิดขึ้นกับคนที่เรารู้สึกดีด้วย ก็เท่านั้นเองครับ รุ่งเช้าในบ้านพักปลัดอำเภอ วิทยากำลังนั่งจิบกาแฟบนระเบียง เติร์กเดินเข้ามา เติร์กพี่มีไอเดียครับ เราไปทะเลกันสัก2 วันไหม พอดีข้าราชการหยุดหลายวัน เติร์กตาโตยิ้มกว้าง ทะเลก็ครับ จริงเหรอพี่ ผมก็อยากไปเหมือนกันนะ วิทยาหัวเราะ ไม่ใช่แค่ไปเล่นน้ำอย่างเดียวหรอก พี่ว่าเราต้องพักผ่อนให้เต็มที่ด้วย ดีเลยครับ ผมพร้อมลุยแล้ว ทั้งคู่หัวเราะ พลังงานสดใสแผ่เข้ามาในบรรยากาศบ้าน หลังจากผ่านช่วงเศร้าของวิทยา บนตรอไม้เก่าๆเล่าแก้วสุดท้ายในคืนฝนพรำใจคนเคยมีรัก กลับลืม ชายหาดกว้าง น้ำทะเลใส แสงอาทิตย์อบอุ่น วิทยาและเติร์กเดินเล่นบนชายหาด เท้าแตะน้ำทะเลเบาๆ เติร์กยื่นมือให้วิทยา พี่ประหลัดระวังลื่นนะครับ วิทยา เด็กนี่นะทำตัวเหมือนเป็นครูสอนเด็กเลย เติร์กก็ผมต้องดูแลคนแก่หน่อยไงครับ วิทยายิ้มกอดไหล่เติร์กเล่นๆ อย่าลามปามแบบนี้นะ รู้ได้ยังไงว่าแก่ จะลองไหมล่ะ จะได้รู้ว่าแข็งแรงแค่ไหน เติร์กอุ้ย โดนแล้ว ฮ่าฮ่าลองยังไงดีล่ะครับ คืนนี้เลยไหม ให้รู้กันไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าทั้งคู่หยอกล้อกัน เล่นน้ำทะเลเล็กน้อย วิ่งไล่จับกันเหมือนเด็ก เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เป็นครั้งแรกที่วิทยาได้หัวเราะอย่างจริงจังหลังช่วงเศร้า
นตรอไม้เก่าๆเล่าแก้ ค่ำวันเดียวกัน ทั้งคู่เข้าพักในโรงแรมเล็กติดทะเล แสงไฟอ่อนๆจากระเบียงสาดเข้ามาในห้อง พวกเขานั่งมองทะเลผ่านหน้าต่าง วิทยายื่นผ้าเช็ดหน้าให้เติร์กวันนี้สนุกไหมเติร์กสนุกมากเลยครับพี่ประหลัดขอบคุณนะ ที่ชวนมา วิทยามองหน้าเติร์กพี่เองก็มีความสุขมาก เห็นแกหัวเราะแบบนี้ พี่ก็อุ่นใจแปลกๆไม่รู้มาความรู้สึกแบบนี้มันคืออะไร พี่ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน ทั้งคู่สบตากัน น้ำตาเล็กๆของความซึ้งไหลบนแก้มเติร์กวิทยาค่อยๆเอื้อมมือไปกุมมือเติร์กอย่างแนบแน่น เติร์กหัวใจเต้นแรงยิ้ม พี่ประหลัด ผมดีใจที่เราได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ แต่ผมก็ไม่เข้าใจความรู้สึกเหมือนกัน ผมมีความรู้สึก อยากจะกอดพี่ประหลัด ผมก็ไม่เข้าใจความรู้สึก พี่ก็เหมือนกัน รู้สึกว่าเราค่อยๆเป็นมากกว่าเพื่อน แต่เขาทำกันยังไงวะ ทำไม่เป็นหรอก เองทำเป็นหรอ เติร์กทำหน้าเขินๆพี่ ผมก็ไม่เคยทำครับ ก็เคยศึกษาผ่านๆมาบ้าง แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำกับใคร เพราะการที่เราจะทำกับใคร เราต้องมีความรู้สึกกับคนนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าจะให้ทำกับใครก็ได้ แต่ตอนนี้ผมกลับมีความรู้สึกแบบนั้น อยากจะทำกับพี่ประหลัดนะครับ ประหลัดมองหน้าเติร์กก่อนจะพูดเบาๆที่ข้างหูว่า ก็ให้มันเป็นไปตามความรู้สึกของเราทั้งคู่ที่ต้องการนะ มันเป็นความรู้สึกของเติร์กที่มีต่อประหลัดอย่างจริงใจ ความโหยหานั้นทำให้เติร์กพบกับความเจ็บปวดทรมานในช่วงแรกของความรู้สึก หลังจากนั้นประหลัดเล้าโลมด้วยคนเคยผ่านประสบการณ์ทำให้เติร์กผ่อนคลายจากความเจ็บปวด กลายเป็นความสุขที่เติร์กไม่เคยได้รับมาก่อนในชีวิต ความสุขเล่นผ่านร่างกายจากอีกคนไปสู่อีกคน เหมือนเป็นจังหวะเต้นของหัวใจที่เบาบ้าง แรงบ้าง บวกกับความเร่าร้อนที่ประหลัดมอบให้ ทั้งสองได้โอบกอดซึ่งกันและกันด้วยความรัก ความเข้าใจ และการหลับไหลของรัตติการ รุ่งเช้าแสงอาทิตย์สาดเข้าห้อง วิทยาและเติร์กนอนมองหน้ากันบนเตียง ต่างคนต่างเขินอายซึ่งกันและกัน ไม่มีคำเอ่ยใดๆ ทั้งสองมองหน้ากันแล้วยิ้มแบบเขินอาย เติร์กเอ่ยเบาๆพี่ประหลัดผมอยากให้ช่วงเวลานี้คงอยู่ตลอดไปจังเลย วิทยายิ้มอ่อนแตะหัวเติร์กเบาๆอยู่กับพี่แบบนี้พี่ก็อยากให้ทุกวันมีแสงเดียวกันแบบนี้เติร์กและประหลัดลุกขึ้นจากที่นอนเพื่อไปอาบน้ำหลังจากกินข้าวเสร็จ ทั้งคู่ลุกขึ้นเดินไปชายหาดอีกครั้ง วิทยายิ้มและพูดเบาๆเราไปต่อกันเถอะเติร์กต่ออะไรพี่ถ้าเป็นเรื่องนั้นไม่เอาจะกินอะไรบ่อยๆวิทยาหมายถึงส้มตำอ่ะฮ่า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 แล้วชอบไหมล่ะเติร์กก็อร่อยดีครับพี่ทำเก่งนะทำกินบ่อยแล้วสิวิทยาเติร์กชอบพี่ก็ดีใจแล้ว เมื่อคืนนี้ใส่พริกมากไปเผ็ดแล้วสิเติร์กเผ็ดร้อนเลยล่ะฮ่าฮ่าฮ่าวิทยาวันหลังจะใส่พริกให้เยอะกว่านี้ไม่ได้กินเผ็ดนานแล้วจะจัดหนักจัดเต็มเลยหิวฮ่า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 เติร์กโหไม่สงสารผมเลยนะเติร์กพูดพร้อมยิ้มบางๆ ประหลัดมองหน้าแล้วยิ้ม พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เดี๋ยวก็ชินไปเอง เติร์กไม่เอ่ยอะไร แต่จับมือวิทยาแน่น พร้อมรอยยิ้มและหัวใจเต็มเปี่ยม ดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าส่องแสงเจิดจ้า แผ่ความเร่าร้อนลงปะทะผิวหนังของทั้งคู่ ทั้งคู่เดินเคียงข้างกันบนชายหาด นี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างเขาทั้งสองคน อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่เหมือนคู่ชายหญิงทั่วไป เป็นการเปิดประสบการณ์การใช้ชีวิตที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง ความรักไม่แบ่งแยกระหว่างเพศจริงๆ ความสุขสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน มันคือความรักที่บริสุทธิ์ ใจคนเคยมีรัก
กลับเหลือแค่ความทรงจำปลัดหนุ่มหล่อเข้มแต่ในใจช้ำจนแทบไม่เหลือแรงยืน คนเคยรักจากไป เหลือแค่เสียงลมหายใจของคืน เด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามายืนแก้วน้ำให้แทนเหล้ารอยยิ้มอบอุ่นค่อยๆละลายความเศร้าที่เก่าในใจคำพูดเรียบง่ายอย่าท้อเลยครับพี่ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้ วันนั้นโลกทั้งใบเหมือนเริ่มสว่างอีกที เธอคือแสงใหม่ในคืนมืดของฉัน ยืนมือจับไว้ไม่ให้ฉันจมกับความฝัน ที่พัง จากคนหมดศรัทธาใน